สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับบีอีกแล้วนะคะใน Be Inspire วันนี้นะคะบีมีแขกรับเชิญมาด้วยคือน้องทิกเกอร์ค่ะสวัสดีครับผมเพราะวันนี้นะคะเราจะมาทำปอกคอปอมๆแบบนี้กันค่ะและนอกจากนี้นะคะยังมีน้องโทนี่ด้วยเพราะวันนี้เรามาทำปอกคอถึง2แบบกันในแบบที่2เนี่ยจะมีดอกไม้แบบนี้เลยค่ะและที่สำคัญนะคะต้นทุนในการทำเนี่ยไม่ถึง10 บาทเลยถ้าทาสแมวทั้งหลายอยากรู้แล้วมาติดตามชมกันได้เลยค่ะโดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็จะมีปอมเอ็นยืดกรรไกรเข็มและปากกามาร์กเกอร์ค่ะเรามาเริ่มทำกันที่แบบแรกก่อนเลยนะคะโดยเราเริ่มจากการเลือกสีและลำดับการวางของปอมตามที่เราต้องการค่ะจากนั้นตัดเอ็นยืดขนาดความยาวนะคะคือรอบคอน้องแมวบวกอีก10 เซนสำหรับการเผื่อมัดค่ะจากนั้นนะคะนำเอ็นยืดร้อยเข้าไปในเข็มและเริ่มร้อยปอมแต่ละลูกได้เลยค่ะโดยร้อยตามลำดับสีที่เราได้เรียงไว้นะคะแล้วก็พยายามร้อยให้อยู่ตรงกลางมากที่สุดนะคะเพื่อปอกคอจะได้ไม่เบี้ยวค่ะซึ่งเมื่อร้อยลูกปอมครบเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นการจัดระเบียบปอมค่ะว่าเราเนี่ยอยากให้มีความแน่นหรือหลวมแค่ไหนจากนั้นนะคะก็จะเป็นการวัดความยาวค่ะว่าได้ขนาดความยาวที่เราต้องการแล้วหรือยังคือขนาดความยาวรอบคอน้องแมวค่ะซึ่งถ้าหากความยาวนะคะยาวกว่าที่ต้องการเนี่ยก็ให้นำปอมบางส่วนออกไปหรือขยับให้มีความแน่นมากขึ้นค่ะแต่ถ้าหากนะคะความยาวเนี่ยสั้นกว่าที่เราต้องการเนี่ยก็ให้เพิ่มลูกปอมเข้าไปหรือขยายให้มีความหลวมมากขึ้นค่ะและวัดใหม่จนกว่าจะได้ขนาดที่ต้องการค่ะซึ่งเมื่อปรับขนาดจนได้ขนาดความยาวที่ต้องการแล้วนะคะต่อไปเนี่ยจะใช้ปากกามาร์กเกอร์มาร์กจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของความยาวของเรานะคะเพื่อใช้เป็นจุดมาร์กสำหรับการมัดปมค่ะจากนั้นก็มัดปมได้เลยค่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะยังไม่รู้วิธีการมัดปมเอ็นยังไงให้แน่นนะคะวันนี้บีก็มีทริคมาบอกเพื่อนๆอีกแล้วโดยบีนะคะจะแนบลิงก์วิดีโอนะคะไว้ที่ description ด้านล่างนี้เลยค่ะจากนั้นนะคะก็ตัดปลายเอ็นที่เหลือออกค่ะและขยับตำแหน่งปอมให้เข้าที่ค่ะแค่นี้ปอกคอปอมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเริ่มทำแบบที่2กันเลยค่ะโดยแบบที่2นะคะก็เริ่มจากการเลือกสีและลำดับการวางของปอมเช่นเดียวกับแบบที่1ค่ะแต่แบบที่2เราจะมีการเลือกสีกลีบดอกไม้และเกสรเพิ่มมาด้วยค่ะและหลังจากนั้นเราก็จะมาร้อยดอกไม้กันค่ะโดยจะใช้เอ็นยืดประมาณ25 เซนติเมตรโดยนำปอมนะคะที่เราเลือกเป็นกลีบดอกไม้ร้อยเข้าไปก่อนค่ะโดยจำนวนของปอมนะคะที่ใช้เป็นกลีบดอกไม้เพื่อนๆจะใช้เป็น5 กลีบหรือ6 กลีบก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะจากนั้นก็มัดปมค่ะโดยให้เหลือปลายเอ็นอีกด้านหนึ่งนะคะให้เพียงพอสำหรับการมัดปมเท่านั้นพอที่เหลือเนี่ยเราจะใช้สำหรับการร้อยเกสรต่อไปค่ะจากนั้นร้อยปอมที่ใช้สำหรับเกสรค่ะและใช้เข็มแทงไปที่ตรงกลางของปอมฝั่งตรงข้ามค่ะแบบนี้จากนั้นใช้เข็มแทงไปที่ปอมเกสรอีกครั้งเพื่อกลับไปที่จุดมัดปมแรกค่ะนำเข็มออกและทำการมัดปมกับปลายเอ็นแรกที่เหลือไว้ค่ะตัดปลายเอ็นที่เหลือออกและเราก็จะได้ปอมดอกไม้ออกมาแล้วค่ะและก็มาถึงการทำตัวปอกคอค่ะซึ่งก็ทำเช่นเดียวกันกับแบบแรกนะคะก็คือร้อยลูกปอมตามลำดับและสีที่เราได้เรียงไว้เลยค่ะโดยใช้ความยาวเอ็นยืดเท่ากันคือขนาดรอบคอบวก10 เซนติเมตรค่ะซึ่งปอมรูปดอกไม้นะคะก็ให้แทรกตามตำแหน่งที่เราได้ออกแบบไว้ได้เลย
จากนั้นวัดขนาดความยาวตามรอบคอน้องเหมียวค่ะเมื่อได้ขนาดความยาวที่ต้องการแล้วให้ใช้ปากกามาร์กเกอร์มาร์กจุดเริ่มต้นและสุดท้ายของความยาวค่ะจากนั้นมัดปมตรงจุดที่เราได้ทำการมาร์กไว้ตัดปลายเอ็นที่เหลือออกและจัดตำแหน่งปอมๆต่างๆให้เข้าที่แค่นี้ปอกคอปอมๆแบบที่2ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งอย่างที่บีบอกไปนะคะว่าต้นทุนในการทำเนี่ยไม่ถึง10 บาทเลยยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบีใช้อะไรไปเท่าไหร่บ้างโดยบีนะคะซื้อปอมๆมาเนี่ย100 ชิ้นอยู่ที่30 บาทค่ะและเอ็นยืดความยาว800 เซนติเมตรราคาอยู่ที่20 บาทค่ะซึ่งทำให้นะคะแบบที่1เนี่ยราคาต้นทุนอยู่ที่8 บาทและแบบที่2ต้นทุนอยู่ที่9 บาทเท่านั้นค่ะเป็นไงบ้างคะราคาไม่แพงทำง่ายและแถมน่ารักด้วยยังไงก็ลองเอาไปทำตามดูนะคะและถ้าเพื่อนๆชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างแบบที่1หรือแบบที่2ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันนะคะบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนลูกบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตรงนี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามบีในคลิปต่อๆไปอีกค่ะบ๊ายบาย